ไม่ว่าเกิดอะไรขึ้นกับลุงเอหนูจะดูแลอย่างดีที่สุดเจ้าสาวคนหนึ่งพูดประโยคนี้ในวันแต่งงานของตัวเองวันที่ทุกอย่างยังสวยงามแขกยังยิ้มกันอยู่เลยไม่มีใครในงานคิดหรอกว่าอีก2 ปีถัดมาคำพูดประโยคนั้นจะถูกทวงคืนกันแบบเอาจริงเอาจังคุณผู้ชมครับผู้หญิงคนนั้นคืออ้นศรีพันธ์ชื่นชมบูรณ์ส่วนเจ้าบ่าวคือเออนันต์บุญนาคนักร้องนักแสดงรุ่นใหญ่ที่คนยุค 90 จำหน้าได้แทบทุกคนอายุห่างกัน15 ปีแต่งงานกันแบบเรียบง่ายไม่หรูหราแล้ววันหนึ่งรถของเอก็พุ่งเข้าชนท้ายรถบรรทุกเต็มๆอาการสาหัสจำช่วงเวลาตรงนั้นไม่ได้เลยแม้แต่วินาทีเดียวเรื่องที่แชร์ต่อกันมาบอกว่าเขากลับมาเป็นปกติเพราะได้ไปเล่นละครมนต์รักลูกทุ่งเพื่อฟื้นความจำแต่พอไปเปิดปูมละครเรื่องนั้นดูจริงๆเนี่ยตัวเลขปีมันมีจุดที่ต้องเล่าให้ฟังกันหน่อยเดี๋ยวผมค่อยๆคลี่ให้ดูทีละเปราะเริ่มจากปูมหลังของทั้งคู่ก่อนตัวเออนันต์เกิดวันที่14 เมษายนปี 2506เป็นลูกครึ่งไทยเยอรมันดังจากงานเพลงกับค่าย RS ในยุคนั้นแล้วก็มีละครติดตัวหลายเรื่องส่วนอ้นศรีพันธ์เกิดวันที่16 กุมภาพันธ์ปี 2521เป็นสาวพัทลุงเข้าวงการจากการเป็นพิธีกรรายการวัยรุ่นแล้วก็ไปได้รางวัลนักแสดงประกอบหญิงยอดเยี่ยมจากชมรมวิจารณ์บันเทิงเมื่อปี 2548จากหนังเรื่องรักออกแบบไม่ได้ไม่ใช่ดารากะโหลกกะลานะฮะฝีมือมีของจริงทั้ง2 คนรักกันในกองถ่ายโดยฝ่ายหญิงเป็นคนเปิดเกมก่อนอ้นเคยเล่าไว้เองว่าที่ชอบเพราะเอเป็นคนบุคลิกดีพูดน้อยยิ้มอยู่ในลำคอแล้วก็มาแต่งงานกันวันที่ 28 เมษายน ปี 2550 แลกกันเข้าแหวนทองวงเดียวไม่มีพิธีใหญ่โตแต่มีคำสัญญาที่ยาวกว่าแหวนเยอะทีนี้มาถึงจุดหักเหวันที่ 3 พฤษภาคม ปี 2559 ช่วงบ่ายวันนั้นเอขับรถกระบะอยู่ในพื้นที่จังหวัดเพชรบูรณ์แล้วไปชนท้ายรถบรรทุกเข้าอย่างจังสภาพรถพังยับทั้งคันตัวเขาเองเนี่ยอาการสาหัสหมอต้องผ่าตัดใส่เหล็กด้ามหลายจุดแล้วอาการหนักเกินกำลังโรงพยาบาลในพื้นที่สุดท้ายต้องใช้เฮลิคอปเตอร์ลำเลียงจากเพชรบูรณ์เข้ามารักษาต่อที่ศูนย์การแพทย์ศิริกิติ์โรงพยาบาลรามาธิบดีคนที่วิ่งเต้นประสานขอเฮลิคอปเตอร์ลำนั้นไม่ใช่ผู้จัดการไม่ใช่ต้นสังกัดแต่คือเมียของเขาเองพอถึงมือหมอที่รามาปุ๊บแพทย์ให้ข้อมูลออกมาว่าเอจำเหตุการณ์ตอนรถชนไม่ได้เพราะเป็นความจำช่วงสั้นที่เกิดขึ้นเร็วมากต้องใช้เวลาฟื้นสักระยะแต่ความทรงจำส่วนอื่นยังปกติดีซึ่งอ้นเองมาเล่าย้อนทีหลังในรายการทาง YouTube เมื่อปี 2562 ว่าไม่ใช่แค่วินาทีที่ชนนะครับช่วงเวลาราว1 เดือนตรงนั้นเขาจำไม่ได้เลยแล้วช่วงแรกๆก็จะถามซ้ำทำอะไรซ้ำๆวนอยู่อย่างนั้นคุณผู้ชมลองนึกภาพตามนะฮะผู้ชายที่เมื่อวานยังขับรถเองได้ยังจำบทละครได้เป็นหน้าวันรุ่งขึ้นตื่นมาแล้วถามคำถามเดิมทุก10 นาทีนี่คือสิ่งที่วงการแพทย์เรียกว่าภาวะความจำเสื่อมหลังบาดเจ็บสมองหรือที่ฝรั่งย่อว่า PTA อาการมันจะสับสนจำสิ่งที่เพิ่งเกิดไม่ได้และจะถือว่าพ้นภาวะนี้ก็ต่อเมื่อความจำมันกลับมาต่อเนื่องเป็นเส้นเดียวกันได้อีกครั้งซึ่งบางคนใช้เวลาแค่ไม่กี่นาทีแต่บางคนลากยาวเป็นเดือนเป็นปีและหลักการทางการแพทย์เขาบอกไว้ชัดว่ายิ่งภาวะนี้ลากยาวเท่าไหร่ก็ยิ่งแปลว่าสมองบาดเจ็บหนักเท่านั้นทีนี้ในบ้านที่มีคนป่วยแบบนี้มันจะมีคำถามหนึ่งโผล่ขึ้นมาทันทีคือใครจะเป็นคนดูแลต้นเรื่องที่แชร์กันบอกว่าอ้นดูแลเองทุกอย่างนานกว่า1 ปีทั้งอาบน้ำสระผมเช็ดตัวป้อนยาอยู่ไม่ห่างเลยสักวันซึ่งตรงกับที่เธอเคยไปเล่าไว้ในรายการหลายรายการว่าต้องป้อนข้าวอาบน้ำเช็ดอึเช็ดฉี่ให้สามีด้วยมือตัวเองแล้วก็มีรายละเอียดหนึ่งที่ผมว่าสำคัญมากคือทางบ้านฝั่งแม่ของเอเนี่ยท่านก็ห่วงลูกท่านจ้างพี่เลี้ยงมาช่วยดูแลปรากฏว่าเอไล่ออกเฉยเลยนะฮะเพราะเขาจะเอาแค่ภรรยาคนเดียวเท่านั้นคือต้องเข้าใจก่อนว่าเรื่องนี้ไม่ใช่ความงอแงนะครับคนที่ทำงานด้านการดูแลผู้ป่วยจะเข้าใจข้อนี้ดีผู้ชายที่เคยเป็นเสาหลักเคยเป็นคนหาเงินเข้าบ้านเคยเป็นคนที่คนอื่นมองขึ้นพอวันหนึ่งลุกไปเข้าห้องน้ำเองไม่ได้ต้องให้คนอื่นถอดเสื้อผ้าให้ต้องให้คนอื่นเช็ดตัวให้สิ่งที่หายไปมันไม่ได้มีแค่กำลังแขนขาแต่คือความรู้สึกว่าฉันยังเป็นตัวฉันอยู่ไหมภาษาวิชาการเรียกว่าการสูญเสียการพึ่งพาตนเองแต่ภาษาบ้านๆคือความรู้สึกอายและหมดศักดิ์ศรีนั่นแหละการที่เอเลือกให้อ้นคนเดียวมาทำเรื่องพวกนี้ผมมองว่ามันคือการรักษาศักดิ์ศรีเอาไว้ในวงที่แคบที่สุดเท่าที่จะแคบได้กับคนแปลกหน้าหรือแม้แต่พี่เลี้ยงมืออาชีพเขาจะกลายเป็นคนป่วยทันทีแต่กับเมียเขายังเป็นผัวอยู่ความเปลือยเปล่าตรงนั้นมันเลยยังพอทนได้เพราะมันเกิดในความสัมพันธ์ที่เขายอมให้เห็นตัวเองตอนอ่อนแอที่สุดได้อยู่แล้วคุณผู้ชมเห็นภาพไหมฮะมันคือการต่อรองครั้งสุดท้ายของคนที่แทบไม่เหลืออะไรให้ต่อรองแล้วอีกด้านหนึ่งที่ต้องพูดถึงคือความไว้ใจแบบผูกขาดตัวคนเดียวเนี่ยมันมีต้นทุนที่ตกอยู่กับคนดูแลเต็มๆเดี๋ยวผมจะกลับมาเรื่องนี้อีกทีเพราะมันคือบทเรียนที่ใช้ได้กับทุกบ้านไม่ใช่แค่บ้านดาราข้ามมาที่จุดที่คนพูดถึงกันเยอะคือเรื่องละครมนต์รักลูกทุ่งที่เล่ากันว่าเอกลับไปรับงานเรื่องนี้เพื่อฟื้นความจำ
ตรงนี้พอไปเปิดปูมละครดูมนรักลูกทุ่งเวอร์ชั่นที่อันนั้นเล่นเป็นไอแว่นนั้นออกอากาศทางช่อง 7 ตั้งแต่ปลายปี 2538 เป็นละครที่เรตติ้งพุ่งขึ้นไปถึง 36 ติดอันดับต้นๆของประวัติศาสตร์ละครไทยยุคนั้นเลยนะฮะพูดง่ายๆก็คือมันเกิดก่อนวันที่รถชนตั้ง 14 ปีแล้วมันหมายความว่าเรื่องที่เล่ากันมาไม่จริงหรือเปล่าไม่ใช่ครับผมมองว่ามันคือการเล่าถึงของเก่าที่ถูกหยิบมาใช้ใหม่มากกว่าเพราะในทางการฟื้นฟูผู้ป่วยสมองมันมีวิธีหนึ่งที่ใช้กันจริงจังทั่วโลกคือการเอาสิ่งที่ผู้ป่วยคุ้นเคยที่สุดในชีวิตกลับมากระตุ้นจะเป็นรูปเก่าเพลงเก่าของใช้เก่าหรือบทละครที่เคยเล่นจนขึ้นใจก็ได้ทั้งนั้น หลักการมันคือสมองส่วนที่เก็บเรื่องราวชีวิตตัวเองเนี่ยมันฝังลึกกว่าความจำระยะสั้นพอไปแตะเข้าปุ๊บมันจะดึงตัวตนกลับมาด้วยงานวิจัยเขาบอกว่าช่วยเรื่องอารมณ์ลดซึมเศร้าและเพิ่มความรู้สึกว่าตัวเองยังมีค่าส่วนผลต่อสมองด้านการคิดคำนวณนี่ช่วยได้ระดับหนึ่งไม่ใช่ยาวิเศษทีนี้ลองคิดตามนะครับนักแสดงที่บาดเจ็บสมองแล้วเสียความมั่นใจในอาชีพตัวเองสิ่งที่เขากลัวที่สุดไม่ใช่ความเจ็บแต่คือการยืนหน้ากล้องแล้วนึกบทไม่ออกเพราะนั่นเท่ากับตายทั้งเป็นในวิชาชีพการกลับไปยืนในกองถ่ายอีกครั้งมันจึงไม่ใช่แค่ไปทำงานหาเงินแต่คือการสอบครั้งใหญ่ที่สุดกับตัวเองว่ากูยังเป็นนักแสดงอยู่ไหมวะพอผ่านฉากแรกได้ความมั่นใจมันจะไหลกลับมาเองเป็นทอดๆซึ่งข้อมูลระบุตรงกันว่าตัวเองเนี่ยต้องพักฟื้นและทำกายภาพบำบัดอยู่หลายปีกว่าจะกลับมาทำงานในวงการได้เป็นปกติไม่ใช่หายใน3เดือนแล้วเดินเข้ากองถ่ายเลยเส้นทางมันยาวกว่านั้นเยอะรวมความแล้วก็คือสิ่งที่พาเขากลับมาไม่ใช่ละครเรื่องใดเรื่องหนึ่งแบบมหัศจรรย์แต่คือการได้กลับไปแตะตัวตนเดิมของตัวเองโดยมีคนคนหนึ่งยืนคุมอยู่ข้างหลังตลอดคุณผู้ชมครับมาถึงจุดที่ผมว่าคมที่สุดของเรื่องนี้คือสรรพนามที่ทั้งคู่ใช้เรียกกันลุงเอกับหนูสองคำนี้มันบอกโครงสร้างความสัมพันธ์ตั้งแต่วันแรกเลยนะฮะห่างกัน15 ปีฝ่ายชายคือผู้ใหญ่คือคนพาไปคือคนตัดสินใจส่วนฝ่ายหญิงคือน้องเล็กที่ถูกดูแลแต่พอวันที่3 พฤษภาคมเวียนมาถึงทุกอย่างพลิกกลับหัวภายในไม่กี่ชั่วโมงคนที่เคยเป็นลุงกลายเป็นคนที่ต้องรอให้หนูมาป้อนยาคนที่เคยเป็นคนขับกลายเป็นคนที่ต้องรอให้คนอื่นพาไปไหนมาไหนนี่แหละที่เขาเรียกว่าการสลับบทบาทกันในครอบครัวมันเกิดขึ้นได้กับทุกบ้านวันที่พ่อล้มป่วยลูกกลายเป็นพ่อของพ่อวันที่ผัวนอนติดเตียงเมียกลายเป็นทั้งพยาบาลทั้งคนหาเงินทั้งคนตัดสินใจเรื่องบ้านทั้งหลังและตรงนี้แหละที่ผมอยากให้คุณผู้ชมฟังดีๆเพราะคนที่มักจะพังเงียบๆในสมการนี้ไม่ใช่คนป่วยแต่คือคนดูแลทางการแพทย์เขาเรียกภาวะนี้ว่าภาระของผู้ดูแลคือความเหนื่อยที่สะสมทั้งกายทั้งใจทั้งกระเป๋าตังค์จนวันหนึ่งคนดูแลหมดไฟไปเองแล้วปัจจัยเสี่ยงที่เขาระบุไว้เนี่ยตรงกับเคสนี้แทบทุกข้อทั้งเป็นผู้หญิงทั้งอยู่กับผู้ป่วยตลอด24 ชั่วโมงทั้งดูแลติดต่อกันนานเป็นปีแล้วยิ่งเป็นเคสที่ผู้ป่วยไม่ยอมให้ใครมาแตะเลยแบบนี้คนดูแลจะไม่มีวันหยุดเลยสักวันเดียวหมอเขาถึงย้ำเสมอว่าอย่าให้ภาระตกอยู่ที่คนเดียวต้องมีคนสลับมือต้องให้คนดูแลหลักได้พักบ้างแม้จะเป็นแค่ครึ่งวันก็ยังดีแล้วบ้านที่ไม่ได้มีตังค์จ้างพยาบาลส่วนตัวล่ะทำยังไงอันนี้มีของจริงให้ใช้นะฮะระบบดูแลผู้มีภาวะพึ่งพิงระยะยาวของสปสช.ที่มาปี 2567 บอร์ดเขามีมติเพิ่มความเหมาจ่ายรายหัวจากเดิม 6,000 บาทต่อคนต่อปีขึ้นมาเป็น 1,400 กว่าบาทต่อคนต่อปีพร้อมกับขยายกลุ่มให้ครอบคลุมคนที่มีภาวะสมองเสื่อมระดับปานกลางขึ้นไปและผู้ป่วยระยะท้ายด้วยทำให้จำนวนคนที่เข้าถึงการดูแลเพิ่มจากราว 320,000 คนขยับขึ้นไปแตะระดับ 600,000 คน 600,000 นะครับ6ไม่ใช่ 60,000 เยอะไหมก็เยอะแต่พอไหมอันนี้ผมว่ายังนะแต่ประเด็นคือมันมีอยู่แล้วคนไทยจำนวนมากยังไม่รู้ว่ามีอยู่ถ้าที่บ้านคุณผู้ชมมีคนติดเตียงหรือช่วยตัวเองไม่ได้ลองไปถามที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลใกล้บ้านดูได้เลยส่วนบทเรียนที่ผมอยากฝากคู่รักคนไทยจากเรื่องนี้มันมี2ชั้นแรกคือคุยกันไว้ตั้งแต่วันที่ยังแข็งแรงว่าถ้าวันหนึ่งฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งลุกไม่ไหวใครจะดูแลใครจะสลับเงินจะเอามาจากไหนฟังดูเป็นเรื่องอัปมงคลนะฮะแต่บ้านที่คุยไว้ก่อนจะรอดกว่าบ้านที่มาเถียงกันหน้าห้อง ICU เยอะมากชั้นที่2คือคนดูแลต้องยอมรับความช่วยเหลือให้เป็นการปฏิเสธพี่เลี้ยงเพราะรักและอายมันเข้าใจได้แต่ถ้ายืดยาวเกินไปคนที่พังคือคนที่ยืนอยู่ข้างเตียงปิดท้ายด้วยข่าวฝั่งบวกของบ้านนี่ครับเมื่อเดือนพฤษภาคมปี 2567 เดินทางไปเมืองโคโลนประเทศเยอรมนีเพื่อตามหาครอบครัวฝั่งพ่อที่พลัดพรากกันมาทั้งชีวิตและได้เจอพี่สาวน้องสาวต่างบรรดาเป็นครั้งแรกเขาเขียนเล่าเองว่าเลิกนอนไม่หลับทั้งคืนเพราะคิดถึงครอบครัวต้นกำเนิดเสียทีส่วนอ้นก็ให้สัมภาษณ์กับสื่อหลายสำนักเมื่อปลายเดือนกันยายนที่ผ่านมาแบบน้ำตาคลอว่ามันเหมือนปาฏิหาริย์ที่ทำให้สามีได้ปลดล็อกปมในใจในวัย60ต้นจากวันแต่งงานที่แลกกันแค่แหวนทองวงเดียวมาถึงวันนี้ทั้งคู่เดินด้วยกันมา19 ปีแล้วผ่านปีที่ต้องเช็ดตัวป้อนข้าวกันทุกวันคำสัญญาวันแต่งงานเนี่ยคนพูดกันเยอะแต่คนที่ถูกเรียกมาใช้จริงมีไม่มากและคนที่จ่ายครบตามที่สัญญาไว้ยิ่งน้อยกว่านั้นอีกเรื่องของบ้านนี้เลยไม่ได้อยู่ที่ว่ารักกันมากแค่ไหนแต่อยู่ที่ว่าวันที่อีกคนช่วยตัวเองไม่ได้อีกคนยังอยู่ตรงนั้นหรือเปล่าถ้ามีความคืบหน้าเรื่องงานแสดงหรือสุขภาพของเพิ่มเติมผมจะเก็บมาเล่าให้ฟังอีกทีนะฮะ